ถ้าเรามีเทปไม่ว่าจะเป็นเทปคาสเซ็ตหรือว่าม้วนวิดีโอเทปที่สุดรักนะครับแต่เรากลัวว่าเผลอจะไปโดนอัดหรือจะไปอัดมันทับบางทีเราให้เพื่อนยืมหรือว่าเราเผลอไปกดเรคคอร์ดจากในเครื่องเองเนี่ยมันก็น่าเสียดายเนาะจะทำยังไงดีให้เทปของเราไม่โดนอัดทับมีวิธีง่ายมากๆครับไม่ว่าจะเป็นเทปคาสเซ็ตหรือว่าเทป VHS ม้วนวิดีโอเทปนี่แหละก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับคือต้องหักอะไรสักอย่างหนึ่งออกไปขอแนะนำวิธีการหักนะครับในเทปคาสเซ็ตก่อนในเทปคาสเซ็ตเองนะครับถ้าดูที่ด้านบนของเทปเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีร่องอยู่2ร่องตรงนี้นะครับตรงนี้แหละเป็นตัวที่จะทำให้สามารถอัดบันทึกซ้ำได้คือสามารถ Copy เนื้อเทปได้นะครับแต่ถ้าเราไม่อยากให้โดนอัดหรือว่าเผลอไปอัดทับหรือว่าใครจะมา Copy เทปของเราไปเนี่ยก็ให้ใช้วิธีหักแกนอันนี้นะครับแกนอันนี้นะครับในข้างขวาที่เห็นอยู่เนี่ยผมลองหักไปแล้วนะทีนี้เรามาหักข้างซ้ายดูนะครับก็คือให้ดันลงไปแรงๆเลยอย่างนี้ดันนะครับให้มันหักไปแบบนี้เลยเมื่อมันหักออกแล้วแบบนี้2ข้างนะครับต้องทำทั้ง2ข้างนะทีนี้เทปของเรายังไงก็ไม่มีวันโดนอัดทับแน่นอนไม่ต้องกลัวเลยบางทีมือเราเนี่ยแหละจะเผลอไปกดอัดหรือเครื่องเล่นบางเครื่องมันปุ่มสวิตช์มันไม่ค่อยดีกดเพลย์ไปกดเรคคอร์ดแทนนี้ก็น่าเสียดายนะครับก็หักที่แกนอันนี้เลยรับรองว่าจะไม่โดนอัดทับแน่นอนทีนี้ในส่วนของม้วนวิดีโอเทปบ้างนะครับเหมือนกันนะครับเพียงแต่ม้วนวิดีโอเทปมันมีแกนอยู่แค่อันเดียวนั่นก็คือตรงนี้เราก็ต้องหักแบบเดียวกันนะครับก็ง้างมันออกมาใช้ครีมหรือใช้อะไรก็ได้นะครับง้างออกมาหรืออะไรก็ได้งัดออกมาแล้วก็ดึงมันออกมาแบบนี้ครับเรียบร้อยมันก็จะเป็นช่องว่างแบบเดียวกันกับม้วนเทปคาสเซ็ตเลยทีนี้ก็ไม่ต้องกลัวแล้วว่าเทปเราจะโดนอัดทับนะครับเรียบร้อยครับวิธีการป้องกันไม่ให้เทปโดนอัด